คุณนะคะทีนี้พี่เริ่มจากคำถามแรกก่อนจะมีคำถามทั้งหมด4คำถามสำหรับคุณคิมจงอึนนะคะคำถามแรกก็คือว่าจุดประสงค์ในการจัดงาน Korea Tourism Roadshow หรืองานสวัสดีโคเรียเนี้ยที่กรุงเทพประเทศไทยคืออะไร 저의 첫 번째 질문은 여기 태국 방콕에서 한국 관광 로드쇼를 개최하게 되신 목적이 무엇인지 궁금하시다고 하십니다. 예, 이번 태국의 관광 로드쇼는요, 한국인들이 태국인들을 환영한다는 미소를 담아서 한국의 새로운 관광 콘텐츠와 최신 관광 트렌드를 소개하고자 합니다. 총 50개 기관이 참가를 하였고요. 여러분들을 환영하는 마음으로 행사를 준비했습니다. ก็จุดประสงค์หลักๆของการจัดงานโรดโชว์ที่กรุงเทพในครั้งนี้นะครับก็คือเพื่อที่จะเป็นการบอกกับชาวไทยทุกๆท่านว่าชาวเกาหลีเนี่ยต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวไทยให้มาเยี่ยมที่ประเทศเกาหลีนะครับโดยที่ครั้งนี้เนี่ยเรามีหน่วยงานแล้วก็องค์กรของทั้งสองประเทศทั้งไทยและเกาหลีเข้าร่วมมากกว่า50องค์กรเลยโดยจะเป็นสถานที่ในการที่เราจะมาแนะนำเทรนด์การท่องเที่ยวใหม่ๆรวมถึงคอนเทนต์การท่องเที่ยวใหม่ๆของประเทศเกาหลีด้วยครับ 특히나 이번 로드쇼에는 태국 현지 연예인 마켄 킴을 한국 관광 명예대사로 임명해서 여러분들에게 친숙하게 한국을 소개할 수 있을 것 같습니다. แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผมคิดว่าโดยครั้งนี้เรามีคุณหมากแล้วก็คุณคิมมาเป็นทูตการท่องเที่ยวเกาหลีด้วยซึ่งคิดว่าจากสิ่งนี้จะทำให้รู้สึกว่าเราได้ใกล้ชิดกับชาวไทยทุกท่านมากขึ้นด้วยครับ คำถามที่2นะคะเสน่ห์ของการท่องเที่ยวที่เกาหลีที่อยากจะแนะนำให้กับนักท่องเที่ยวชาวไทยไปเยี่ยมชมเนี่ยคืออะไรคะ 두 번째 질문입니다. 태국인 관광객에게 자랑할 만한 한국 관광의 매력이 무엇이라고 생각하십니까? 제일 크게 생각하는 거는 한국에는 사계절이 있습니다. 뚜렷하게 봄과 여름, 가을, 겨울인데요. 특히나 여러분들에게 가을 단풍과 겨울의 눈, 스키 등의 동계 스포츠를 소개할 수 있을 것 같습니다. ก็คิดว่าเสน่ห์หลักๆเลยก็คือการที่ประเทศเกาหลีมีทั้งหมด4ฤดูนะครับก็คือจะเป็นฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็ฤดูหนาวโดยเฉพาะอย่างยิ่งใบไม้เปลี่ยนสีในฤดูใบไม้ผลิใบไม้ร่วงขอโทษทีครับแล้วก็หิมะในหน้าหนาวรวมถึงการเล่นสกีเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นเสน่ห์ที่ชาวไทยหลายๆท่านน่าจะชอบครับ 오늘 행사 현장에도 아마 가을 이미지와 또 겨울 스포츠를 소개하는 코너가 있으니까요. 충분히 즐기시길 바랍니다. ก็ครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีช่วงมีโซนที่เราจะแนะนำสปอร์ตของประเทศเกาหลีกีฬาของประเทศเกาหลีในฤดูใบไม้ร่วงด้วยนะครับก็อยากให้ทุกคนตั้งตารอด้วยนะครับ 한국의 매력 중에는 당연하게 K 콘텐츠가 있을 것 같습니다. K-팝과 K 드라마를 포함해서 요즘은 K 뷰티, K 푸드 등 K 에브리띵에 대한 여러분들의 관심이 높아지고 있어서 진짜 한국을 경험하시려면 한국에 방문해서 충분히 즐길 수 있다고 생각합니다. นอกจากนั้นก็คือจะมีในส่วนของ K culture นะครับไม่ว่าจะเป็น K-pop K drama K food หรือว่า K beauty ที่ทำให้ความสนใจในประเทศเกาหลีเพิ่มมากขึ้นจากสิ่งเหล่านี้ทุกท่านเนี่ยจะสามารถได้มีประสบการณ์จริงกับทุกอย่างใน K everything ตรงนี้ผ่านงานในครั้งนี้ด้วยครับ คำถามที่3นะคะอยากจะแนะนำจังหวัดหรือเมืองไหนของเกาหลีที่ให้นักท่องเที่ยวชาวไทยไปเยี่ยมชมบ้างค่ะ 태국인에게 추천해주고 싶은 지방 관광지는 있으신지 궁금하시다고 하십니다. 이 한국에는 서울 이외에도 다양한 지역 여행지들이 많습니다. 여러분들이 아시는 부산이나 제주, 대구 등지가 있을 텐데요. 저는 25년 올해에는 특히나 10월 말에 개최되는 에이펙 정상회의 개최지인 경북 경주를 소개해드리고 싶습니다. 경주는 한국 문화의 중심지이기도 하고 특히나 건축미가 뛰어난 불국사와 석굴암 그리고 밤 야경이 멋진 동궁과 월지 등 유명한 곳 또 멋진 풍경들이 많습니다. ก็คือนอกจากกรุงโซลแล้วนะครับก็คือจะมีเมืองที่ดังๆที่ทุกท่านน่าจะรู้จักอย่างเช่นปูซานเชจูหรือว่าเทกูด้วยแต่ว่าที่ผมอยากจะแนะนำก็คือจะเป็นเมืองคยองจูที่จะมีการจัดการประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกในเดือนตุลาคมนี้นะครับซึ่งที่เมืองคยองจูเนี่ยถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางของวัฒนธรรมเลยมีความงดงามของสถาปัตยกรรมอย่างเช่นวัดพุยกุกซาหรือว่าถ้ำซอกกุรัมด้วยนะครับรวมถึงจะมีสระ YG ที่มีวิวทิวทัศน์ตอนกลางคืนที่งดงามมากๆด้วยครับ คำถามสุดท้ายนะคะก็
คือว่าสถานการณ์การท่องเที่ยวแลกเปลี่ยนการท่องเที่ยวระหว่างเกาหลีและไทยปัจจุบันเนี้ยเป็นอย่างไร 네, 마지막 질문입니다. 양국 관광 교류 현황은 지금 어떠신지. 예, 지금 한국과 태국에는 양국 간의 관광 교류가 충분히 활성화되어 있습니다. 하지만 2019년 우리가 코로나19 이전만큼은 충분히 회복되지 못하고 있는데요. 작년에는 32만 명의 태국 분들이 한국을 방문했습니다. 아마 올해에는 작년보다는 조금 더 성장할 수 있을 것 같습니다. 그를 위해서 많은 노력을 시행하겠습니다. ก็คือตอนนี้นะครับสถานการณ์การแลกเปลี่ยนการท่องเที่ยวระหว่างทั้งสองประเทศไทยและเกาหลีเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับดีค่อนข้างคึกคักแต่ว่าจะยังไม่ดีเท่ากับช่วงปี 2019 หรือว่าเป็นช่วงก่อนโควิดนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่ประเทศเกาหลีเนี่ยประมาณประเทศขอโทษทีครับมาเที่ยวที่ประเทศไทยเนี่ยประมาณอยู่ที่1,800,000หรือประมาณ2 ล้านท่านนะครับเราก็พยายามทำอย่างเต็มที่เพื่อที่จะให้การไปมาหาสู่กันระหว่าง2ประเทศเนี่ยมีพัฒนามากยิ่งขึ้นครับ 특히나 KETA와 같이 한국 방문에 조금은 어려움을 겪는 부분에 있어서는 우리 한국 정부와 한국관광공사가 여러분들의 불편함을 줄이도록 최선의 노력을 다하겠습니다. แล้วก็รวมถึงในส่วนของ KETA ที่อาจจะสร้างความไม่สะดวกสบายในการมาเที่ยวประเทศเกาหลีเนี่ยทางองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาหลีประจำประเทศไทยกับรัฐบาลเกาหลีก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะลดความไม่สะดวกสบายตรงนี้ให้กับชาวไทยทุกท่านอยู่ด้วยครับ สุดท้ายนี้อยากฝากบอกอะไรกับเชิญชวนนักท่องเที่ยวชาวไทยไปเที่ยวเกาหลีนะคะ 그리고 마지막으로 한국으로 이렇게 초대하고 싶은 말씀 있으시면 그것도 부탁드리겠습니다. 한국의 가을과 겨울이 다가오고 있습니다. 이번 가을과 겨울에는 한국에 와서 즐기실 바라겠습니다. ก็ตอนนี้จะเป็นถึงช่วงฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็ฤดูหนาวของประเทศเกาหลีแล้วนะครับอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้มามีความสนุกแล้วก็เอนจอยกับทั้ง2ฤดูนี้ที่ประเทศเกาหลีนะครับ 마지막으로는 실제 한국에 대한 경험담을 마크와 킴 씨한테 부탁드리겠습니다. ก็ส่วนว่าประสบการณ์จริงจากการไปเที่ยวที่ประเทศเกาหลีเนี่ยอยากให้ทุกท่านรอฟังจากคุณหมากแล้วก็คุณคิมได้เลยนะครับ